อยากได้ที่อยู่นานพรุ่งนี้ได้ถึงเดือนหนึ่งนะครับจะเป็นความครับพี่ผมก็ดีใจมาก그러나 우리 하나님께서도 허락하신 대로 해야 되겠죠. แต่ไม่ได้ความคิดของเรานะครับตามน้ำพระทัยของพระเจ้าดีกว่า 어제 좋은 날씨를 주셔서 감사를 드렸습니다. ก็ขอบพระเจ้านะครับสำหรับเมื่อวานนี้เป็นไม่ได้อะไรเกิดขึ้นและอากาศดี 저 바깥에 이제 우리가 따로 말씀을 전할 계획을 가지고 있었죠. ก็เมื่อวานเราจะมีแผนการที่คนใหม่เข้ามาจะอยู่ประชุมข้างนอก 근데 어제 그제까지 이렇게 비가 오니까 기도를 했었습니다. ก็ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับก็มีฝนตกในขอนแก่นนะครับเลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าเรากับประชุมนี้จะมีสะดวกหรือเปล่า 비가 오지 않고 햇빛이 나게 해달라고 기도했었습니다. ก็ตอนนั้นว่าผมไม่ตกนะครับมีแสงสว่างขึ้นก็ดีนะครับ 그런데 햇빛이 또 쨍쨍 쬐면은 너무 뜨거워서 또 힘들지 않을까 걱정이 됐습니다. แล้วจะมีกลางวันส่วนหนึ่งนะครับถ้าแสงเข้ามาแล้วว่าจะข้างนอกก็จะร้อนด้วยนะครับ 그래서 기도를 바꿨습니다. ก็เลยเปลี่ยนอธิษฐานกับพระเจ้า 구름이 쫙 끼고 ก็มีเมฆเต็ม 비는 오지 않고 แต่ไม่ตก 바람이 약간 부는 날씨. ก็มีลมเบา 그래서 좋은 날씨 달라고 기도했습니다. และอธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าจะให้ที่สมควรที่ต่างๆที่เรา 여러분이 경험하신 대로 어제 좋은 날씨였습니다. ก็ทุกคนจะทราบเลยว่าเมื่อวานกับอดีต 하나님은 우리들의 기도를 พระ 들으십니다. เจ้าจะฟังการอธิษฐานของเรา 요한복음 6장을 보면은 찾지는 않겠습니다. 요한복음 6장을 보면은 요한복음 6장에 독특한 말씀이 있습니다. ก็ในโยนบทที่ 6 ก็มีข้อที่พิเศษนะครับ 갈릴리 바닷가가 있고 그 위에 자그마한 산이 있었습니다. ก็ที่ไปทะเลคาลิลีนะครับแล้วก็มีใกล้ที่มีภูเขาหนึ่งนะครับ 예, 그래 거기에서 이제 사람들이 엄청나게 많이 몰렸습니다. ก็ในวันนั้นจะมีคนจำนวนมากก็อยู่ที่นั่นนะครับ 그리고 이제 그 수만 명이 모였는데 거기 이제 해변가에 있는 사람들이 배가 고팠습니다. ก็ทุกคนจะรอคำเทศนาของพระเยซูนะครับแต่ว่ามันจำนวนมากแล้วก็จะหิวข้าวนะครับ 그래서 주님께서 그 자리에서 이제 보리떡 5개와 물고기 2마리를 가지고 축사하시고 기도하시고 그들에게 먹였습니다. แล้วพระเยซูทรงอธิษฐานขอพระคุณแล้วนะครับก็ประสงค์ตัวเลขขนมปัง5 ชิ้นที่เลี้ยงเขาหลายพันคน 우리가 헤아리는데 약 2만 명 가까이 되는 한 15,000이나 되는 수가 먹었습니다. คือว่าเราได้รู้ว่ามีหลายคนนะครับประมาณเรา20,000 กว่าคนแน่นอน 놀라운 일이죠. ก็ตัวเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เป็นธรรมดา 여기 인간 세계에서 누가 그렇게 했다는 얘기를 들어본 적 있습니까? ก็เคยได้ยินไหมครับอยู่ในโลกนี้เป็นเรื่องมนุษย์นะครับจะเลี้ยงได้ที่20,000 กว่าคนได้ทันทีนะครับ 보리도 5개와 물고기 2마리는 1인분 도시락입니다. คือว่าประสงค์ตัวเลขขนมปัง5 ชิ้นนั้นเป็นแค่1 คนจะแก้ไขที่มือเดียว 그들 10,000명이 넘는 사람들이 먹고 남았다는 것입니다. ก็ผู้ชมที่มากกว่า20,000 คนนะครับก็แล้วที่เหลือด้วยกินให้หมดแล้วก็เหลือด้วยนะครับ 엄청난 충격이 있었습니다. ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นธรรมดา 예수님의 제자들도 놀랐습니다. เพราะว่าอัครทูตของพระเยซูก็ตกใจด้วย 그리고 거기에 먹는 사람들도 먹으면서도 놀랐습니다. ก็แม่คนที่กำลังกินก็เขาก็ตกใจเหมือนกันนะครับ 분명히 먹다가 또 쳐다보고 먹다가 쳐다보게 했을 것입니다. ก็อาจจะเขาว่าโอ้ก็เป็นไปได้ยังไงแล้วก็รู้สึกเป็นประหลาดใจนะครับ 이 진짜 떡이 맞는 거야? 이렇게 하면서 먹으신 것입니다. โอ้อันนี้เป็นขนมหวังจริงๆไหมเนี่ย 아니 분명히 보리떡 5개하고 물고기 2마리 뿐이었는데 ก็แม้แต่จริงๆก็มีเตรียมพร้อมแล้วประสงค์ตัวและขนมปัง5 ชิ้น 어떻게 이렇게 많은 사람들이 다 먹을 수 มัน 있을까? คิดเป็นไปได้ยังไงครับก็จำนวนมากนี่สามารถกินได้ 그들이 충격을 받지 않냐했다면 오히려 이상한 거죠. ถ้าเขาก็รู้สึกเป็นอยู่เฉยๆก็อันนี้เป็นเรื่องประหลาดใจ 자 그렇게 해서 배불리 먹고 난 뒤에 예수님께서 제자들을 이제 갈릴리 바다 건너편으로 보냈습니다. แล้วหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับพระเยซูทรงอัครทูตจะข้ามไปทะเลกาลิลีนะครับ 예수님은 따로 이제 기도하러 가셨습니다.
และพระเยซูทรงจะอธิษฐานเป็นคนละที่กับอัครสาวก 제자들과 함께 가지 않았습니다. ก็ไม่ใช่ว่าไปด้วยกันกับอัครทูต 주님께서 พระเยซู 이제 นะ 나중에 우리를 걸어 제자들이 갔습니다. 우리를 걸어 제자들이 갔습니다. 우리를 걸어서 제자들이 갔습니다. บุญวินแล้วพระเยซูเดินในองค์น้ำ 참고로 갈릴리 사람들은 갈릴리 지역은 대단히 배고픈 지역입니다. คือพูดถึงว่าลักษณะของเทโอกาลิลีนั้นเป็นยากจนและบางอย่างที่ก็เป็นต่างๆนะครับคือว่าไม่พอเพียงเป็นการกิน 그 지역은 가난한 사람들이 사는 지역이었습니다. แท้จริงที่นั้นก็เป็นคนยากจนก็อยู่อาศัยที่นั้นนะครับ 제가 잘 모르는데 들어본 바에 의하면 여기 방콕이나 그 있는 지역보다 이쪽 이산 지역, 이 컨깽, 이산 이쪽이 더 가난하다고 제가 들었습니다. ก็จะได้เห็นว่าแถวกรุงเทพกับในอีสานนี้เป็นกรุงเทพพัฒนากว่าแล้วก็ทีนี้ก็พูดถึงว่าจนกว่าที่นู่นนะครับ 자, 이 떡을 얻어먹은 이 사람들은 가난한 사람들이었습니다. ก็พูดถึงที่คนที่กินขนมปังนั้นเป็นคนยากจนนะครับ 이 생각을 해봤습니다. แล้วก็จะคิดได้แล้วว่า 이 예수만 따라다니면 먹고 사는 문제 걱정 없겠다. โอ้ถ้าเราติดตามพระเยซูนั้นเราไม่มีกังวลการกิน 아이고 뭐 예수만 따라다니면은 뭐 열심히 노동할 일도 없겠다. ก็ถ้าเราจะติดตามพระองค์นั้นเราไม่ต้องทำงานก็สามารถกินนะ 어찌됐든 굶어 죽진 않을 것이다. ก็อย่างไรก็เราจะก็ไม่ได้หิวจะตายนะ 그런데 이튿날에 보니까 예수님도 없고 제자들도 없습니다. ก็อีกวันหนึ่งนะครับพระเยซูก็ไม่เห็นและอัครทูตก็ไม่เห็นเหมือนกัน 우리가 살펴보니까 이산에서 보니까 저쪽 건너편에 있습니다. แล้วเขาจะถามด้วยนี่ไปไหนแต่เขารู้ได้เลยว่าข้ามไปทะเลแล้ว 그래서 그 사람들이 신속하게 배를 구해가지고 예수님을 쫓아왔습니다. แล้วเขาจะหาเรือแล้วก็จะติดตามพระองค์ไป 그래서 이제 오늘도 보리도 5개 물고기 2마리로 우리 먹이겠지 이렇게 생각을 했어요. เราคิดว่าคิดได้ว่าวันนี้ก็พระเยซูแก้ไขที่การกินของเรา 만약에 오늘은 또 먹인다면 이만큼 위에 싸가지고 집으로 가야지 이렇게 생각을 했어요. วันนี้ก็พระเยซูทรงเลี้ยงเรานี่เก็บไว้แล้วก็เพื่อให้ใช้ครอบครัวด้วย 근데 예수님은 전혀 또 보리도 5개 물고기 2마리를 가지고 먹일 생각을 안 합니다. แต่พระเยซูไม่ได้ถามความคิดของเรา 그리고 알아듣기 어려운 얘기를 합니다. แล้วพระเยซูจะตรัสกับเขาแต่ว่าเขาไม่เข้าใจ 어제는 떡을 줬는데 เมื่อวานก็ให้ขนมปัง 오늘은 내가 하늘에서 내려온 산떡이라고 말합니다. แล้วก็วันนี้บอกว่าพระเยซูทรงบอกเราว่าฉันเป็นขนมปังของขนมปังของชีวิต 그러더니 조금 있으니까 살리는 것을 여긴 이육은 무익하다 이런 말도 합니다. แล้วก็พระเยซูบอกว่าที่เรามาเป็นรอดก็เป็นวิญญาณนะครับ 어제 떡을 먹였는데 그것을 썩는 양식이 돼요. 썩어버리는 양식이라고 말합니다. ก็พูดถึงว่าเมื่อวานจะเลี้ยงอาหารแล้วนะครับแต่อาหารนั้นเป็นเสื่อมโทรม 아니 어제 같은 분위기면 이 양반 따라다니면은 예수만 따라다니면은 먹고 사는 문제 잘 먹고 잘 사는 문제가 잘 될 것 같다는데 그걸 안 하는 거예요. ถ้าตามที่สิ่งแวดล้อมบรรยากาศที่เมื่อวานนี้เราไม่มีอะไรกังวลเพราะว่าแก้ไขในการกินและไม่มีกังวลอะไรขึ้น 기다려도 그런 말은 안 하고 뭐 이게 내가 아버지께로 간다 이런 얘기도 하고 보니까 그 사람들이 식상했어요. และรอพระเยซูเลี้ยงเขาแต่พระเยซู 라고 ไม่ 하나씩 ได้ทำให้ที่ความคิดของนะครับ 라고 이제 그 사람들이 하나씩 떠나가기 แล้ว 시작합니다. หลังจากนั้นจะมีคนที่กำลังจะลาออกจากพระเยซูไปเรื่อยๆนะครับ 자 이제 6장 66절 한번 보시겠습니다. ให้เรา 요한복음 6장 66절. โยนนะครับบทที่6นะครับ 한번 읽어주시죠. โยนบทที่6บทที่66นะครับ 그럼 큰 소리. มีคนหนึ่งจะอ่านได้ไหมครับดังๆหน่อยนะครับ ตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์หลายคนก็ท้อถอยไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไป 이러므로
제자 중에 많이 물러가고 그와 함께 다니지 아니하더라 그랬어요. ที่นี่บอกว่าตั้งแต่นั้นมาสาวกของพระองค์หลายคนก็เถอยไม่ติดตามพระองค์อีกต่อไป 예수님을 어제는 수만 명이 따라다녔는데 오늘은 다 떠나버리고 지금 12제자하고 예수님만 남았습니다. วันนี้นะครับเมื่อวานนี้เป็นคนจำนวนมากที่ตามพระองค์ไปนะครับแต่วันนี้ในเวลานั้นนะครับมีแต่พระเยซูและอัครทูตเท่านั้น 그래서 이제 제자들에게 물었습니다. และพระเยซูตรัสกับอัครทูต 이제 다 떠나버리고 12명만 남았습니다. แล้วก็จะที่เหลือแค่12คนเอง 너희도 떠날래? 물어봤습니다. แล้วตรัสกับอัครทูตว่าท่านก็เล่าจากเราหรือ 그때 베드로가 대답을 합니다. ในวันนั้นเปโตรจะตอบทูลตอบพระเยซูว่า 생명의 말씀이 계심에 우리가 어디로 떠납니까? ที่นี่ว่าซีโมนเปโตรทูลตอบพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าเพื่อข้าพระองค์จะไปหาผู้ใดเราพระองค์มีถ้อยคำซึ่งให้มีชีวิตนิรันดร์ 베드로는 알았습니다. ท่านเปโตรจะทราบแล้ว 예수님이 자신이 떡이고 คือว่าพระองค์ทรงเองเป็นขนมของชีวิต 그러면 예수님에게 나오는 말씀이 떡이고 คือว่าคำตรัสของพระองค์ก็เหมือนเป็นขนมนะครับ 영혼을 살리는 생명의 떡이다 하는 걸 알았습니다. คือว่าอันนี้ที่ให้ที่ช่วยรอดเป็นขนมของชีวิตนะครับ 제가 한국에서 왔습니다. ข้าพเจ้ามาจากเกาหลีนะครับ 저는 한국의 많은 기독교인들에 대해서 울고 있습니다. ข้าพเจ้าจะอธิษฐานเพื่อพี่น้องคริสเตียนเกาหลีนะครับ 그들은 떡을 구하고 있습니다. คือเขาจะขอเขาเป็นขนมเท่านั้น 그들은 배부르기를 바라고 있습니다. เขาอยากจะยิน 그들은 예수님을 믿는데 그들은 물질적으로 부유한 것을 쫓아갑니다. เขาจะเชื่อพระเยซูนะครับแต่ว่าเขาอยากจะรับรวยด้วย 예수 믿어서 사업이 잘 되기를 바라고 있습니다. เขาเชื่อพระเยซูและร่ำรวยขึ้น 예수 믿어서 병 고치기를 바라고 있습니다. เขาเชื่อแล้วจะรักษาโรคได้ 예수 믿어서 건강하기를 바라고 있습니다. 건강. เขาจะเชื่อพระเยซูและสุขภาพแข็งแรง 예수 믿어서 이제 세상에 복 받고 잘 살기를 원합니다. เขาเชื่อแล้วรับไว้ผลมากมายและการชีวิตที่สบาย 그래서 성경의 가르침이 아닙니다. นี่คือไม่ได้เป็นคำสอนของหลักพระคัมภีร์นะครับ 만약에 예수 믿어가지고 건강하고 복 받고 사업 잘 되고 이런 것들을 한다면은 예수님이 이 세상에 오시지 않아도 되었습니다. ถ้าเรื่องต่างๆนั้นพระเยซูช่วยแก้ไขก็ไม่จำเป็นที่พระองค์ทรงเสด็จลงมานะครับ 우리 하나님 아버지께서 하늘에 계시면서도 얼마든지 그런 것은 다 줄 수 있습니다. คือว่าเรื่องนั้นพระองค์พระเจ้าทรงยังอยู่พระสวรรค์จะประทานให้เราได้นะครับ 증거가 있습니다. มีหลักฐานนะครับ 구약시대 예수님 안 오셔서도 다 잘 먹고 잘 คือ 살았잖아요. ว่าพระศาสนาเดิมพระเยซูยังไม่เสด็จลงมานะครับแต่เรากินได้อะไรได้ 맞죠? ใช่ไหมครับ 맞습니까? 예수님이 오시기 이전의 사람들은 다 굶어 죽었습니까? คือว่าพระองค์ทรงก่อนพระองค์ทรงเสด็จมาเขาไม่มีอาหารกินหรือนะครับ 예수님이 이 세상에 오시는 이유는 พระองค์ทรงเสด็จมาคือ 생명, 영혼을 살리기 위해서 오신 것입니다. ช่วยให้ชีวิตของเรานะครับ 그런데 오늘날에도 예수 믿어서 부자 되려고 하는 사람들이 한국에 꽉 찼습니다. คือว่าเต็มไปด้วยในเกาหลีใต้นะครับเขาเชื่อพระเยซูและร่ำรวยขึ้น 예수 믿어서 복 받고 출세하려고 하는 사람도 많이 있습니다. มีบางคนเชื่อพระเยซูเพื่อเขาตำแหน่งขึ้น 이제 돈을 많이 벌기 위해서 교회에 나오는 사람들도 많이 있습니다. เพื่อร่ำรวยขึ้นแล้วก็ไปโบสถ์ 그 일을 생각하면서 우리는 한국의 많은 기독교인들 가면서 울고 있습니다. เลยเรื่องงานจะข้าพเจ้าจะนับแต่ไร 여기 태국은 기독교가 아직 좀 미미하죠. คือว่าที่ประเทศไทยนี่เป็นคนคริสเตียนน้อยใช่ไหมครับ 처음부터 제대로 배우십시오. คือว่าจุดเริ่มต้นที่ต้องให้สอนดีๆและหลักดีๆด้วยนะครับ 마태복음 6장에 있는 말씀 보시겠습니다.
ให้เราเปิดตัวมาทิวบทที่6นะครับมาทิวบทที่6มาทิวบทที่6นะครับ 6장 33절입니다. ข้อที่33นะครับอ่านพร้อมกันดีนะครับ1 2 3แต่ทั้งหลายจงแสดงมาจากความชอบและความโปร่งใสของพระองค์และพระองค์จะทรงสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ 너희는 먼저라고 하는 우선순위를 얘기하고 있습니다. ทีนี้ผมว่าแต่ทั้งหลายจงแสดงอาณาจักรของพระเจ้าก่อน 먼저 그의 나라를 구하라고 그랬습니다. คือเราต้องชอบความชอบธรรมก่อน 그의 나라가 무엇입니까? อาณาจักรแห่งสวรรค์คืออะไรครับ 천국과 하나님 나라와 영원한 사탄의 나라 멸망의 지옥입니다. คือว่าเกิดเป็นอยู่ในสวรรค์และนรกด้วยนะครับ 하나님의 나라를 세우기 위해서 예수님이 이 땅에 오셨습니다. พระเจ้าสร้างอาณาจักรแห่งสวรรค์และเสด็จลงมานะครับ 예, 성경이 이 참 교회가 하나님의 나라라고 표현하는 부분들이 있습니다. คือว่าอยู่ในพระคำของพระเจ้านั้นคริสตจักรของพระเจ้ายังเหมือนอาณาจักรแห่งสวรรค์ 또 이 교회가 영원한 나라에 가서 살 그 나라를 또 우리가 소망하고 있습니다. คือว่าคริสตจักรของพระเจ้านั้นมีความหมายเราอยู่อาศัยตลอดชีวิตในสวรรค์ 먼저 그 나라와 그 의를 구하라 그 말. คือว่าจงแสดงแผ่นดินของพระเจ้าก่อน 우리가 이 땅에서 사는 것은 70년, 80년 살다가 죽습니다. แม้เราอยู่ในโรงนี้อาจจะอายุ70ถึงแข็งแรงก็80ได้นะครับ 한국에서는 지금 100세 열풍이 불고 있습니다. ก็ที่เกาหลีนี่ก็ตอนนี้ก็ยังอายุถึงที่100ปีชีวิตยังยืนยาวได้ 100세 시대래요. คือว่าอันนี้เป็นยุค100 실제로 한국에서는 90살 넘은 사람들이 굉장히 많이 แท้ 있어요. จริงคืออยู่ในอายุ90เกินไปนี่มีหลายคนในเกาหลีนะครับ 저는 100살 다 된 사람이 아주 뻣뻣하게 이렇게 힘차게 사는 것도 봤습니다. แล้วข้าพเจ้าเคยได้เห็นที่คนที่อายุ100นะครับแต่เขาแข็งแรงอยู่อะไรก็ทำได้ 그리고 이제 마당 화단을 위해서 나무를 자르고 하면서 아주 젊은 사람 같이 일하는 사람도 지금 เขาดูแลสวนและอะไรทั้งที่เงินทำงานเหมือนยังหนุ่มๆเท่ากับหนุ่มๆนะครับ 또 100살 된 사람이 텔레비전에 나와가지고 춤추는 것도 봤습니다. และอายุเกินไป100นี่อยู่ในขึ้นโทรทัศน์แล้วก็เขาจะลำอยู่นะครับ 여러분 아시는지 모르겠는데 싸이라고 하는 사람이 말춤이라는 춤이 있어요. คือว่าท่านทั้งหลายรู้ไหมเป็นไส้แบบ 싸이 몰라요? 오빠 강남 스타일. 강남 스타일. ผมไม่ได้อยู่เกาหลีเลยไม่รู้นะครับก็คาสุรันนี่ 한국 가서 คือเป็นนักร้องสายนะครับ 그래서 이렇게 춤추는 เป็นเขาเป็น 만춤. ลำเป็นอย่างนี้นะครับ 근데 100살 된 사람이 나와서 텔레비전에 나와서 이렇게 ก็ 춤췄어요. มีคนที่อายุเกิน100เลยก็เขาก็เหมือนเป็นอย่างนี้นะครับ 그러니까 한국은 100살 지금 100세 시대가 온다고 그래요? คือหมายความว่าที่เกาหลีก็เป็นยุคที่ถึง100ปีได้ 여기서는 아무리 길게 살아봐도 100살, 110살 이렇게 살겠죠? ชีวิตยืนยาวที่สูงสุดคือว่ามันบ่มาเราขนาดนี้นะครับ 이 세상 나라에서는 많이 살아봤자 100살이다 이 말이에요. คือว่าชีวิตนั้นยืนยาวที่สุดก็บ่มาเรา100ปีแค่นั้น 근데 하늘나라에서는 영원한 나라입니다. คือว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์นั้นเป็นชั่วนิรันดร์นะครับ 그 영원한 나라를 먼저 구해야겠습니까? 세상에서 건강하고 부하고 잘 사는 이거를 구해야겠냐 이 말이에요. เราต้องการถึงอาณาจักรแห่งสวรรค์ชั่วนิรันดร์หรือแค่100ปี 지금 예수님께서 말씀하십니다. พระองค์ทรงตรัส 먼저 그 나라와 그 의를 จ 구하라. งแสดงแผ่นดินของพระเจ้าก่อน 하나님 나라를 사모하라. เราคิดถึงอาณาจักรแห่งสวรรค์ 하나님의 영광을 위해서 เราจะเพื่อสารสิทธิ์ของพระเจ้า 하나님 나라를 위해서 เพื่ออาณาจักรแห่งสวรรค์ 건강해야 할 필요가 있고 เราต้องสุขภาพแข็งแรง 돈도 벌어야 되고 ได้เงิน 공부도 해야 되고 ศึกษา 농사도 지어야 되고 ทำงาน 하나님 나라를 위해서 이런 것들을 하는 것입니다. ทุกอย่างนั้นเพื่อพระเจ้า 주님 말씀하신 것은 돈 벌고 직장 다니고 부자 되는 것이 필요 없다는 얘기가 아니에요. คือว่าชีวิตของคริสเตียนเราไม่จำเป็นที่ได้เงินหรือไม่ใช่นะครับ 순서를 얘기하는 것입니다.
คือว่าขั้นต้นนะครับอะไรทำก่อน 하나님 나라를 위해서 이런 것들이 필요하다. 그래서 먼저라는 말을 쓰고 있는 것입니다. เพื่อพระเจ้าก่อนเราจำเป็นทีหลัง 감사합니다. ขอบคุณครับ 어제 제가 세상에서 그 잘 되는 이야기, 부자 되는 이야기 하지 않았어요. เมื่อวานข้าพเจ้าไม่เคยบอกว่าเราร่ำรวยในโลกนี้นะครับ 그 복 받는 얘기 하지 않았어요. ก็เป็นเราโวยพรในโลกนี้ไม่เคยพูดนะครับ 자, 병 고쳐줄 테니까 앞으로 나오세요. 그래서 안수하고 병 고쳐주는 거 안 했어요. คือว่าข้าพเจ้าไม่เคยว่ามีคนที่เจ็บป่วยออกมาและวางมือบนศีรษะของเขารักษาก็ไม่ใช่ 또 행복하게 사는 비결 이야기하지 않았어요. วิธีที่มีความสุขได้อย่างไรไม่เคยแนะนำให้พี่น้อง 그런데도 오늘 이렇게 또 나와주셔서 정말 감사합니다. ขอบคุณที่เราไม่ได้ทำอย่างนั้นแต่มาร่วมกับเรานะครับ 여러분들은 위대하십니다. คือว่าท่านเป็นคนยิ่งใหญ่ 대단한 선택입니다. คือว่าการเลือกที่สูงสุดนะครับ 잘 나오셨어요. ขอบคุณที่เข้ามา 오늘도 확실하게 우리가 믿는 믿음의 소리가 무언가를 오늘 확실하게 더 깨닫고 가시기 바랍니다. อยากให้พี่น้องทุกท่านที่เข้าใจชัดเจนและยืนมั่นแล้วก็กลับบ้านนะครับ 제 마음에 이제 오늘 나오신 걸 보고 어제 또 말씀을 듣는 걸 보면서 이 여가 충성 지역에 앞으로도 계속 와서 좀 말씀을 전했으면 좋겠다 이런 생각이 들었습니다. คือว่าข้าพเจ้าคิดได้เลยว่านะครับหลายคนทั้งหลายสนใจพระวจนะของพระเจ้ามากขึ้นนะครับเลยอยากมาบ่อยๆแล้วก็จะช่วยท่านทั้งหลายนะครับ 보람이 있다 그랬습니다. เพราะว่าข้าพเจ้ามีรู้สึกดีใจนะ 재미가 있다 그랬습니다. สนุกนะครับ 할만하다 그랬습니다. ก็เป็นถามก็ดีนะครับ 이렇게 듣는다는 건 매우 중요한 것입니다. คือว่าการได้ยินเป็นสำคัญมากนะครับ 제가 중국에 유명한 사람이 그런 말을 했습니다. ก็มีคนชื่อเสียงในจีนนะ 아시는지 모르겠는데 중국에 맹자라는 사람이 있어요. คือว่าท่านทั้งหลายรู้ไหมก็เป็นชื่อ 그 사람은 세 가지 소원을 이야기했어요. มีคนหนึ่งนะครับ 세 가지 즐거움을 이야기했어요. เขาก็เป็นความชื่นชมมีสามอย่าง 그 중에 하나만 이야기하겠습니다. ก็แนะนำให้หนึ่งอย่างนะครับ 훌륭한 영재, 훌륭한 말을 알아듣는 훌륭한 그 영재 아시죠? 훌륭한 영재를 얻어서 제자를 양육하는 것 이것이 최고의 기쁨이다 그랬어요. คือเขาปีดีดีมากคือดีที่สุดคือว่าคนที่ฉลาดเราจะสอนให้คนที่ฉลาดนี่คือดีที่สุด 어제 말씀 듣고 오늘 또 들으러 나오신 여러분들은 훌륭한 분들입니다. ว่าท่านเป็นผู้ยิ่งใหญ่เพราะว่าเมื่อวานฟังแล้ววันนี้มาฟังอีกครั้ง 칭찬 받을 만합니다. ก็แน่นอนเลยว่าควรจะรับชมแน่นอน 우리 하나님 아버지께서 이제 먼저인데 먼저 두 번째 세 번째 복을 다 주실 것입니다. น่าจะผมเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรต่อไปนะครับ 물론 오늘 못 나오신 분들도 여러 가지 사정이 있어서 못 나오신 건 제가 압니다. ว่าวันนี้จะมาเมื่อวานมาร่วมแล้วแต่วันนี้มาร่วมไม่ได้ก็มีสาเหตุ 그분들에게도 하나님께서 또 이제 선이 인도하셔서 복을 주실 것입니다. ขอพระเจ้าทรงนำให้คนที่ขัดมาด้วยนะครับ 자, 그러면 먼저 그 나라와 그 의를 구하라 했기 때문에 그의 나라에 대한 말씀을 드리겠습니다. ก็คือว่าพูดถึงว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์นะครับ 이제 에덴 동산에서 사탄 마귀에게 하나님은 인간을 빼앗겼습니다. อยู่ใน 인간을 ส่วนในเดนนะครับพระเจ้าทรงอยู่ในส่วนในเดนนะครับมันสถานทำไล่ให้อาดัมกับเอวาหลังจากนั้นอาดัมกับเอวาไม่ได้ไปพระเจ้านะครับขอออกไปมันสถานแล้ว 아담은 어리석게도 하나님과 사탄 마귀 사이에서 마귀를 듣겠습니다. คือว่าอาดัมกับเอวาอยู่ที่นั้นเขาเลือกไว้ไม่ได้พระเจ้านะครับเขาเลือกไว้เป็นมันสถาน 하나님은 선악과를 따먹지 말라 했는데 마귀는 따먹으라고 그랬습니다. พระเจ้าทรงว่าห้ามกินผลไม้แห่งความดีและชั่วแต่อาดัมนี้กินผลไม้แห่งความดีและชั่ว 마귀는 이제 아담과 하와를 자기의 종으로 삼아서 그 아담과 하와 이후에 모든 세상을 자기 나라로 만들었습니다. คือว่ามันสถานสามารถอาณาจักรของเขาสร้างไว้โดยทั้งเอวาอาดัมกับเอวา 이
그래서 예수님께서 이 세상을 사탄의 나라로 표현한 적이 있습니다. เลยพระเยซูตรัสกับโลกนี้ว่าอันนี้เป็นอาณาจักรของมารซาตาน 그리고 이제 실제로 이 마귀를 이 세상 임금이다 이렇게 표현한 적이 있습니다. แล้วคือให้มารซาตานว่ากษัตริย์ของโลก 그 예수를 믿는다는 것은 이제 사탄 마귀가 이 세상을 장악하고 사탄 마귀에 의해서 세상이 정복당한 것을 알고 하나님께로 돌이켜 회개하는 것입니다. คือว่าต้องให้กลับใจที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพระเจ้าทรงรู้ว่ามนุษย์ทุกคนใจอยู่ไฟมารซาตานเพราะฉะนั้นโดยทางกลับใจใหม่แล้วก็จะโยนกลับในไฟพระเยซู 그런데 이제 하나님의 입장에서 볼 때에 지금부터 이제 어제 말씀에 대한 복습입니다. 다시 다른 측면에서 어제 말씀드린 말씀을 또 이렇게 보여드린다 이 말이에요. ก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะครับมวลก็เป็นทางนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นทางนี้ 하나님 아버지 입장에서 볼 때에 이제 인간이 하나님을 거역하고 반역하고 죄를 짓고 마귀를 따라갔어요. คือว่าอันนี้เป็นไส้พระเนตรของพระองค์ให้อาดัมกับเอวาเขาปฏิเสธคำบัญชาของพระองค์แล้วเขาติดตามเป็นมารซาตาน 그래서 이제 그의 마귀에게 잡혀간 모든 인생들을 그들을 건져야 되는 살려야 되는 그 포로된 사람들을 돌이게 하는 그런 일이 생겼습니다. 하나님께. เลยพระเจ้าจะต้องมีงานที่ให้ช่วยผลจากไฟมารซาตานนะครับ 그런데 그들은 죄로 말미암아서 죄값으로 지금 마귀에게 잡혀있기 때문에 그들이 죄를 지은 사람들이기 때문에 죄 지은 사람을 무조건 아무렇게나 용서한다면 하나님의 공의가 깨지는 것입니다. แต่มีบ้านร้านหนึ่งนะครับถ้าเขาจะลาออกจากพระเจ้านะครับแต่เมื่อเขาโยนกรรมเนี่ยคือไม่มีอะไรทำเลยก็โยนกรรมเท่านั้นคือเสียไปที่ชอบทำ 세상의 법정에서도 판사가 죄 지은 사람을 그냥 이렇게 풀어준다면은 그 판사는 당장 문칙을 받을 것입니다. คือว่าผู้พิพากษาในศาลของกฎหมายนะครับเขามีทำบาปแน่นอนแล้วนะครับแต่ผู้พิพากษาตัดสินว่าปล่อยไปเป็นไปไม่ได้ถ้าเขาทำอย่างนั้นเขาต้องรับโทษเหมือนกัน 그래서 하나님 공의 하나님께서 행하시는 일에 정당성이 있어야 됩니다. เลยพระเจ้าทรงเป็นช่องทางเลยต้องให้วิธีที่แก้ไขที่ถูกต้องกับกฎเกณฑ์ของพระเจ้านะครับ 그래서 하나님 아버지께서 인간을 마귀에게서 또 마귀 나라에서 건져내기 위해서 방법을 생각하셨습니다. เลยพระเจ้าจะคิดไว้แล้วว่าเราพ้นจากคนที่อยู่ภายมารซาตานเป็นมนุษย์นะครับยังไง 누군가가 이 사람들의 죗값을 치르고 대가를 치르고 그들을 건져내야 된다는 것입니다. คือว่าใครก็ไม่รู้นะครับแต่เขาชำระรับโทษแทนเขาแล้วเขาจะออกมาได้ที่ไฟมารซาตาน 그런데 인간 중에는 아무도 이 일을 할 수 있는 사람이 없습니다. ว่าพระเจ้าจะหามีใครที่ทำได้แต่ไม่มีเลยในโลกนี้นะครับ 모든 인간들은 다 죄인이기 때문에 เพราะว่าทุกคนเป็นคนบาป 다른 사람의 죄를 해결해 줄 수 있는 자격이 없어요. เขาไม่สามารถช่วยแก้คนอื่นได้ 하나님 아버지께서 자기가 직접 세상에 가서 건져야 되겠다고 생각을 하십니다. และตัดสินใจว่าพระเจ้าเองเสด็จลงไปและช่วยแก้ไขเรื่องนี้ 그래서 요한복음 4장에 보면 하나님은 영이시다고 그랬습니다. เพราะว่าในโยนบทที่ 4พระเจ้าทรงเป็นวิญญาณ 하나님이 영이시기 때문에 사람의 눈에 보이지 않는 거죠. คือว่าไม่เห็นในสายตาของมนุษย์นะครับ 그래서 하나님 아버지께서 육신의 몸을 입으시고 세상에 오신 이것이 바로 예수 그리스도입니다. คือว่าพระเจ้าทรงสวมสภาพของมนุษย์คือพระเยซูเสด็จลงมา 이것은 삼위일체의 신앙이 아니면 이해할 수가 없는 말입니다. เรื่องนี้นี่คือพระเจ้าองค์เดียวแต่เหมือนเป็นสามพระพักตร์องค์เดียวนะครับถ้าเราเข้าใจนี้เราเข้าใจได้ 그래 하나님 아버지께서 이제 우리가 죄를 지을 때 육신으로 죄를 지었잖아요. คือ
육신으로 이 เมื่อ 육신으로 เราชีวิตของเราทำบาปที่ติดตามเนื้อหนังใช่ไหมครับ 그래서 육신으로 지은 죄는 육신으로 갚아야 해결되는 것입니다. คือว่าเราทำบาปที่เนื้อหนังก็ต้องแก้ไขชำระคือต้องเนื้อหนังนะครับ 그래서 우리 하나님 아버지께서 육신의 모양으로 세상에 오셨습니다. ก็เลยพระเจ้าทรงต้องเสด็จลงมาเป็นสภาพของมนุษย์นะครับ 빌립보서 2장에 있는 말씀을 보시겠습니다. ให้พอดูฟิลิปปีบทที่2นะครับ 5절 ฟิลิปปีบทที่2นะครับข้อ5นะครับ 5장 6절입니다. 6절. ฟิลิปปีบทที่2ข้อ6นะครับ 빌립보서 2장 6절. ฟิลิปปีบทที่2ข้อ6นะครับ พระองค์ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ 예수님은 하나님의 본체셨다고 이렇게 나와 있죠. คือที่นี่บอกว่าพระองค์ทรงอยู่ในสภาพพระเจ้า 예수님은 하나님이셨다 그 말이에요. คือว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าจริงนะครับ 이것은 요한복음 1장에도 나오고 히브리서 1장에도 ใน 나옵니다. โยนบทที่1ก็คือมีนะครับแล้วก็ฮีบรูบทที่1ก็มีนะครับ 예수님은 하나님이셨습니다. พระเจ้าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้านะครับ 근데 여기 말씀해 보니까 하나님의 본체시나 오히려 하나님이 여기에 있는 대로 그 사람들의 모양으로 오셨다고 그랬습니다. ที่นี่บอกว่าพระเจ้ามีได้ทรงเห็นว่าการเท่าเทียบกับพระเจ้านั้นเป็นการแย่งชิงเอาไปเสีย 8절이 나와 있습니다. ข้อที่8นะครับ 오히려 자기를 비어 7절이죠. 7절. ข้อที่7นะครับ 7절. แต่ได้ทรงกระทำพระองค์เองให้มีชื่อเสียงใดๆและทรงรับสภาพยังผู้รับใช้ทรงถือกำเนิดในลักษณะของมนุษย์ 사람들과 같이 되셨고 คือว่าเหมือนเป็นลักษณะของมนุษย์นะครับ 사람의 모양으로 나타나셨다. คือสภาพของพระเยซูสภาพของมนุษย์นะครับ 여러분 우리가 믿는 예수님은 바로 여호와 하나님이셨습니다. คือว่าเราเชื่อพระเยซูเป็นพระเยโฮวาห์พระเจ้า 근데 여러분과 나를 구원하시기 위해서 육신의 몸을 입고 아들의 이름으로 아들의 모양으로 이 세상에 오신 것입니다. อยากให้ช่วยให้เราสวมสภาพพระเยซูเสด็จลงมานะครับ 어제 말씀을 드린 대로 예수님이 십자가에 죽으셨어요. พระเยซูยอมโซสิ่งประชนนะครับ 우리들이 손과 발로 육신으로 죄를 지었기 때문에 육신을 가지신 예수님께서 육신의 죄를 갚아야 했습니다. เลยแก้เครื่องบูชานั้นต้องมีเนื้อหนังจะแก้ไขได้เลยพระเยซูทรงแยกสวมสภาพมนุษย์นะครับ 1,000만 원을 우리가 빚을 졌으면 1,000만 원을 갚아야 해결되는 것입니다. เมื่อเราจะกู้เงิน3 เซนนะครับเราต้องขึ้นให้3 เซนนะครับ 100만 원을 빚을 졌으면 100만 원을 갚아야 해결되는 ถ้าเรา 것입니다. กู้เงิน 30,000 บาทก็ต้องขึ้นให้ 30,000 บาทนะครับ 예. 몸으로 지은 죄는 몸으로 갚아야 합니다. เมื่อเราจะเป็นคือทำบาปในกายนะครับเราก็ต้องขึ้นให้กาย 구약의 율법에 보면 눈은 눈으로 이는 이로 그랬죠. ในที่ธรรมบัญญัติบอกว่ามีเราจะแก้ไขถ้าเป็นสายตาก็เราขึ้นให้ต้องสายตา 어떤 사람이 다른 사람을 이렇게 눈을 땅 쳐가지고 눈을 다쳐서 못 보게 만들었어요. มีคนหนึ่งที่ตีให้เขาแล้วก็ตาของเขาเสีย 그러면 이제 제사장이 오라게 해가지고 너도 이 사람 눈을 쳐라. 그러면 이 사람이 그 사람 눈을 땅 쳐가지고 눈을 못 보게. แล้วโปรยเรือคนป่วยตีนะครับเราว่าแล้วก็จะอีกคนหนึ่งคนที่เจ็บป่วยนี่ก็ต้องติดตาของคนที่ตีนะครับ 그 율법에 그게 나오죠. นี่คือเป็นพระราชบัญญัติแก้ไข 우리가 육신으로 지은 죄를 육신으로 갚아야 하기 때문에 예수님이 세상에 오셨다 이 말이에요. คือว่าเรานั้นทำพิพาราเป็นเนื้อหนังนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขที่เนื้อหนัง 충분히 이해가 되십니까? เข้าใจไหมครับ 이해가 되세요? เข้าใจไหมครับหรือยังไม่เข้าใจ 이해가 되시면
끄떡끄떡 เข้าใจหรือยังไม่เข้าใจอันไหนครับ เข้าใจครับ 뭐라고 하셨어요? คือว่าใครเราจะกู้เงิน 30,000 บาทใช่ไหมแต่ว่าเราบอกว่าส่งเงิน 9,000 แก้ไขได้ไหมยังไม่พอใช่ไหมครับเราให้ต้องเต็มกลัวเราจะทำผิดพลาดคือตายโดยเนื้อนั้นของเราเพราะฉะนั้นต้องสิ่งเครื่องบูชาไทยบางนั้นต้องใช้เนื้อนั้นนะครับเครื่องบูชาสิ่งเครื่องบูชาต้องใช้เป็นอย่างไรนี่เรื่อง 이것이 예수님이 이 세상에 오셔야만 했던 이유를 지금 말씀드리고 있습니다. นี่คือเป็นสาเหตุที่พระเยซูทำไมพระเยซูทรงทำไมเสด็จลงมานะครับ 몸으로 지은 죄를 몸으로 갚은 것이에요. คือว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดโดยเนื้อหนังก็แก้ไขเนื้อหนัง 눈으로 지은 죄를 눈으로 갚으신 สาย 거예요. ตาก็เป็นแก้ไขสายตา 입으로 지은 죄를 입으로 갚으신 เรา 거예요. ผิดพลาดปากก็ต้องแก้ไขปาก 손으로 지은 죄를 손으로 갚으신 ใช้ 거예요. มือก็เช่นเดียวกันนะครับ 양심으로 지은 죄를 마음으로 갚으신 คื 겁니다. อว่าเราจะทำผิดพลาดจิตสำนึกก็เราต้องขึ้นให้จิตสำนึ 그래서 ก 옆구리에 창을 맞아야만 เล 했어요. ยพระองค์ทรงทำที่เอาของทหารลงเข้าไป 그래서 손에다 못을 박아야 했습니다. แล้วจะหยับตะปูในมือ 그래서 발로 다리에 못을 박아야 했습니다. หยับตะเอาของเท้า 주님께서 우리들의 죄를 이렇게 갚으셨습니다. พระองค์ทรงแก้ไขเพื่อความบาปของเรา 우리를 멸망의 지옥에서 건지기 위해서 그렇게 했습니다. เป้าหมายที่เราพ้นจากนรกนะครับ 얼마나 놀랐습니까? เรื่องนี้ไหน 얼마나 ข 감사합니까? อบคุณพระเจ้า 그 몸으로 우리를 구원하는 제사를 지내신 พระ 것입니다. องค์ทรงสิ่งเครื่องบูชาให้พระกายของพระองค์ 히브리서 10장을 보시겠습니다. ที่บทที่ 10 10절 보시겠습니다. 10절. 10장 10절. ก็มีคนหนึ่งจะช่วยอ่านได้ไหมยูโรบทที่ 10 10장 10절. บทที่ 10 ข้อที่ 10บทที่ 10 ข้อที่ 10นะครับ 10เลยค่ะข้อที่10เลยค่ะ ฮิบรูนะครับฮิบรูบทที่ 10 ข้อ 10นะครับ ข้อ10โดยน้ำพระทัยนั่นเองที่เราทั้งหลายได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เพียงครั้งเดียวเท่านั้น 지금까지 설명한 말씀이 여기 나와 있어요. คือว่าเราคิดอธิบายให้นี้เป็นข้อนี้ 예수님의 몸을 십자가에서 단번에 들이심으로 말미암아 พระองค์ทรงถวายพระกายของพระองค์ในไม้กางเขน 우리가 거룩함을 얻었다. เราได้บริสุทธิ์ 우리가 거룩함을 얻었다. พระเยซูการกระทำพระเยซูนั้นให้เราเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ 우리는 거룩한 사람이 아니에요. แท้จริงเราไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ 우리는 거룩하다고 말할 수 있는 사람이 못 คือ 돼요. ว่าเราไม่สามารถพูดเองว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ 우리에게는 죄가 있어요. เรามีบาป 죄를 짓는 속성이 있어요. ลักษณะอยู่ในเชื้อสายบาปด้วยนะค 아주 รับ 죄를 잘 짓는 이런 우리들의 성품이 있어요. คือว่าลักษณะที่เราจะทำบาปเก่งนะครับ 그렇기 때문에 우리가 거룩하다는 말을 할 수가 없는 เลย 사람. เราจะไม่สามารถพูดได้ว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ 근데 거룩하신 주님께서 그 몸을 십자가에서 단번에 들이심으로 여러분과 내가 거룩해졌다는 거예요. แต่พระเยซูถวายพระกายของพระองค์แล้วเราเป็นผู้บริสุทธิ์ได้โดยการกระทำของพระเยซู 제가 한국에서 교회를 50년 다닌 사람을 만났습니다. พระเจ้าจะเจอกันที่ไปโบสถ์ประจำ50 ปีนะครับ 저 50년 동안 교회를 다니셨습니까? 물어봤더니 그렇대요. แล้วถามเขาว่าท่านมาประจำไปโบสถ์50 ปีแล้วยังใช่ 아 그러면은 50년 동안 교회를 다녔는데 이제 우리 저 권사님께서는 권사라고 그래요. 권사님께서는 그러면 거룩하십니까? 이렇게 물어봤어요. แล้วไปโบสถ์50 ปีแล้วท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไหม 아유 나 죄가 많고 죄를 짓는데 아유 거룩하지 못합니다. เขาบอกว่าผ
เป็นไปไม่ได้ยังทำบาปอยู่ปัจจุบัน 그 예수님이 왜 죽었다고 생각하세요? แล้วถามเขาว่าเขาคิดว่าพระเยซูทำไมต้องยอมสู้ความตายได้ไม่ครับแขน 그랬더니 우리들 죄 때문에 죽었죠. เขาว่าก็เพื่อความบาปของเรา 그래서 물었어요. 당신은 거룩하십니까? แล้วก็จะถามเขาว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ไหม 죄가 많은데 어떻게 ไม่ 거룩합니까? ใช่เรามีบาปเต็มไปเปื้อน 예수님 왜 죽으셨습니까? พระเยซูทำไมยอมสู้ตาย 우리 죄 때문에 죽었습니다. คือเพื่อความบาปของเรา 당신은 거룩하십니까? ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์หรือยัง 죄가 많은데 어떻게 ไม่ใช่ 거룩합니까? ไม่ใช่มีบาปอยู่ 또 물었어요. ถามอีกครั้ง 예수님 왜 죽었습니까? ทำไมพระเยซูยอมสู้ความตาย 우리 죄 때문에 죽었죠. ความบาปของเรา 당신은 거룩하십니까? และท่านเป็นผู้บริสุทธิ์หรือยัง ไม่ใช่ 5번 물어봤어요. ถามให้กับ5 รอบ 5번을 계속 물어봤어요. 5 รอบต่อเนื่อง 똑같이 물어봤어요. ถามเหมือนกัน 5번째는 대답을 안 하고 가만히 있더라고요. คำถามที่5แล้วก็ขอผม 눈을 이렇게 굴리면서 생각을 하더라고요. เขาจะคิดว่าไม่รู้จะทำยังไง 내가 5번을 똑같이 물어보니까 ถาม5 รอบแล้ว 눈을 굴리면서 이렇게 생각을 해요. เขาจะไม่รู้จะทำตอบยังไง 그러더니 갑자기 말을 합니다. แล้วเขาก็พูดว่า 맞네, 거룩하네, 의인이네, 의인. 하더니 울기 시작하는 거예요. เขาบอกว่าใช่แล้วถูกต้องแล้วแล้วน้ำตาไหล 오늘날 기독교인들의 문제점이 이겁니다. นี่เป็นบ้านะเป็นคริสเตียนปัจจุบันนี้ 예수님이 나를 위해 내 죄를 위해 죽었다고 믿는데 เขาเชื่อว่าพระเยซูยอมสู้ความตายเพื่อเรา 이것이 무엇을 의미하는지를 몰라. ความแต่เขาไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร 그래서 예수님은 내 죄를 위해 죽었다고 말을 하고 แต่เขาพูดว่าพระเยซูยอมสู้ความตายเพื่อเรา 나는 여전히 죄인이라고 말을 하니 แล้วเขาตอบว่าฉันเป็นยังคนบาปอยู่ 그래서 예수 실컷 믿고 지옥 가는 것입니다. แล้วเขาเชื่อมั่นใจในพระเยซูแต่ต่อไปนั้น 이것이 어저께 오전에 말씀을 드린 마태복음 7장 21절의 사람들이 นี่คือเป็นพวกที่เหมือนเป็นมัทธิวบทที่7ข้อที่21นะ 이 사람들은 세상에서 가장 불쌍한 사람들이에요. คนนี้เป็นคนน่าสงสารที่สุดนะครับ 예수님의 이름으로 선지자 노릇을 했어요. เขาจะมีอัศจรรย์เกิดขึ้นในพระนามของพระเยซู 많은 사람들은 선생 노릇을 했다 이 และ 말이에요. เขาเป็นอาจารย์สอนในคริสเตียนด้วย 성경 읽고 가르쳤다 이 말이에요. เขาจะอ่านพระคัมภีร์และสอนให้พี่น้องด้วย 또 병도 고쳤다 이 และ 말이에요. เขารักษาโรคด้วย 또 귀신도 쫓아낸다 이 และ 말이에요. เขาผีสิงไล่ออกด้วย 그리고 지옥에 갔다 이 말이에요. สุดท้ายเขาตกไปนะ 왜? เพราะอะไรครับ 왜? ทำไม 죄 문제가 해결이 안 됐어요. เขาไม่ได้แก้ไขความบาปของตน 예수님 나 죄 때문에 죽었다는 건 따로 믿고 เขาเชื่อแยกพระเยซูยอมสู้ความตายเพื่อฉัน 나를 치다보는 건 나의 문제를 생각하면 또 따로 생각하고 คือว่าต่อหน้านี้เป็นคนละอย่างความคิดคนละอย่าง 여러분 신앙은 우리나라에서 신앙이라고 할 때에 신앙은 신을 하나님을 쳐다본다는 뜻이 있습니다. คือว่าความเชื่อในพระเยซูนั้นนะครับเรามองพระเจ้า 그래서 예수를 쳐다본다. เรามองพระเยซู 히브리서 3장 1절에 예수를 생각하라고 그랬어요. คือว่าที่บทที่ 3ว่าเราคิดเรื่องพระเยซู 그 다음에 히브리서 12장 2절에 예수를 바라보라 쳐다보라 그랬어요. ที่บทที่ 12ว่ามองพระเยซู 신앙은 예수를 쳐다보는 게 신앙입니다. ความเชื่อนี้เรามองพระเยซูนะ 나를 쳐다보는 것은 신앙이 아닙니다. ถ้าเรามองตัวเองไม่ใช่เป็นความเชื่อ 나를 들여다보면 죄가 있습니다. เมื่อเรามองเรานี้เป็นมีความบาปเต็มด้วยในตัวเรา 나를 들여다보면 더러운 게 있습니다. คือเมื่อเรามองเห็นตัวเองนี้เป็นสกปรก 나를 들여다보면 악한 것이 있습니다. เมื่อเรามองเห็นตัวเองชั่วช้า 그래서 예수님을 쳐다보는 게 신앙입니다. แต่ความเชื่อนี้ต้องมองพระเยซูไม่ได้มองตัวเอง 나를 쳐다보는 것은 신앙이 아닙니다. ถ้ามองตัวเองนี่ไม่ได้เป็นความเชื่อ 이게 사탄 마귀의 속임수입니다. นี่คือเป็นล่อลวงจากมันซาตานนะครับ 영국에 이제 1850년도에 살았던 찰스 스펄전이라는 사람이 있었습니다. มีคนหนึ่งที่คริสตกาล1,800 กว่านะครับเขาชื่อเป็นชาร์ลส์สปอร์จอน 찰스 스펄전의 아버지도
하나님의 복음을 전하는 목사님이었습니다. เขาเป็นบิดาของเขาเป็นศาสนาบาลที่เป็นสอนในพระคำ 찰스 스펄전의 할아버지도 말씀을 전하는 목사님이었습니다. คือว่าคุณปู่นะครับคุณปู่ของเขาเป็นศาสนาบาลเหมือนกัน 찰스 스펄전의 증조 할아버지도 복음을 전하는 목사였습니다. และพระพุทธดีก็เหมือนเช่นเดียวกันนะครับ 근데 스펄전은 구원받지 못했습니다. แต่เขานั้นยังไม่ได้รับความรอด 그래서 날마다 내가 지옥에 가면 어떨까 하는 고민을 했습니다. เขามีกังวลว่ากังวลทุกวันว่าข้าพเจ้าแก้ไขได้ยังไงความบาปตกไปนรกอยู่ 나는 지옥에 가면 안 되는데 เขา 지옥에 ไม่อยากไป 가면 ไม่อยากไป 너무나 힘들었습니다. แล้วชีวิตของเขาเหนื่อยมากนะครับ 그래서 날 결심을 합니다. และวันหนึ่งจะเขาตัดสินว่า 종이를 내어놓고 그 도시에 있는 교회 이름을 전부 적었습니다. แล้วเขาจะกระดาษ A4 ขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ในเมืองของเขามีคิดจักทุกที่แล้วก็เขียน 그 모든 교회에 한 번씩 방문해 가면서 자기 구원의 문제를 해결하려고. แล้วเขาจะเขียนในทุกที่อยากจะไปแล้วก็จะอยากจะแก้ไขที่ของบาปของตน 그래서 어떻게 이게 구원의 문제를 해결하기 위해서 어느 날 이제 갑니다. 이게 1850년 1월 6일 날. นี่คือเป็นวันที่6 มกราคม 1850ในนั้นชีวิตนั้น 그날 밤에 이제 가고 있었습니다. เขาจะกำลังจะเดินนะครับไปโบสถ์ 눈이 엄청나게 왔습니다. ก็เป็นในเวลานั้นจะฝนหิมะตกเยอะนะครับ 눈 아세요? 여기 이동일 사람 눈 아세요? รู้จักหิมะไหมครับ 눈. รู้ไหมแต่ไม่เคยเจอ 저로 눈. 아세요? 아는데 뭐야 아는. 한국에 오시면 볼 수 있는데 겨울에 오시면. มาเกาหลีก็เจอได้เรียนได้ 예, 물도 아니고 수증기도 아닌 중간입니다. คือว่าหิมะนี่ไม่ได้น้ำนะครับเลยไม่ได้เป็นความชื้นก็ไม่ใช่ 그 눈이 엄청나게 왔어요. คือว่าหิมะตกมันสูงกว่าเท่ากับคนนะครับ 예, 그래서 이렇게 가다가 너무나 눈이 많이 오니까 오늘은 안 되겠다 하고는 탁 돌이켰어요. เขาก็จะกำลังจะไปโบสถ์แล้วว่าหิมะตกเยอะแล้วเขาจะตัดสินใจโยนกลับ 돌이키면서 보니까 도로가에 요 자그마한 예배당 아마 이 예배당 같은 예배당이었을 거예요. คือว่ากำลังจะกลับแต่ว่ามีมุมตรงนั้นก็มีคิดจักที่เล็กๆมีอยู่ 여기도 예배당이 있었네? โอ้ที่นี่มีโบสถ์เหรอ 오늘 그냥 저 가려고 했더니 못 가고 여기나 들어가 보자. แท้จริงก็เขาตัดสินใจว่าไปนู่นนะครับแต่ว่าวันนี้จะไปไม่ได้ก็จะไปร่วมกับตรงนั้นดีกว่า 사람들이랑 15명 모여 있었어요. ไปที่นั่นแล้วแค่10 กว่าคนตามอยู่ 그리고 아직 집회가 시작되지 않았어요. เรายังไม่เริ่มเป็นประชุม 저 뒤에 가서 앉았습니다. แล้วก็คนนำที่สุดท้าย 한참 만에 어떤 깡마른 사람이 약간 다리를 절면서 앞으로 이렇게 올라갔어요. แล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นคือเท้าไม่สบายนะครับแล้วก็เขาจะกระวิ่งอย่างนี้แล้วก็จะกำลังขึ้นเวที 저 오늘 눈이 와서 우리 목사님 못 나오시는 것 같습니다. 내가 대신 좀 할 테니까 참아주세요 그랬어요. แล้วก็เขาบอกเองว่าวันนี้มาชิมาตรงหนักแล้วก็ผู้นำจะมาไม่ได้แล้วก็วันนี้ฉันเป็นเทนผู้นำ 그리고 성경을 읽었는데 참 이사야서 45장 22절을 읽었습니다. แล้วเขาก็บทพระคัมภีร์นะครับแล้วก็ให้อ่าน45장 22절입니다. 45장 อิสราเอลบทที่45ข้อที่22 죄송합니다. 잠깐만요. 밑에는 커튼 이사야서 45장 네 맞습니다. 45장 22절 ข้อที่45บทที่45ข้อที่22นะครับอิสราเอลบทที่45นะครับแล้วก็ที่22 45장 22절 처음부터 45장이라 했죠? 제가 44장 잘못 봤어요. จงหันมาหาเราและรับการช่วยให้รอดเพราะเราเป็นพระเจ้าและไม่มีอื่นใดอีก 이 말씀을 딱 읽었습니다. 저 목사 대신으로 올라온 사람이 คนนี้นี่คือเขาไม่ได้เป็นผู้นำนะครับแต่ว่าเขาออกมาแล้วก็ขึ้นเวทีแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ 자 지금부터 잘 들으세요. ฟังดีๆนะครับตั้งใจฟังน้อยนะครับ 그분이 올라와서 이렇게 말했습니다. เขาขึ้นมาแล้วก็บอกว่า
여러분 천국을 가기 위해서 열심히 걸어다닐 필요가 없습니다. เขาจะบอกว่าท่านข้างในเพื่อเข้าไปสวรรค์นี้ไม่ต้องพยายามเดิน 천국 가기 위해서 무엇을 하려고 애를 쓸 필요가 없습니다. อย่าพยายามจะขึ้นไปสวรรค์ได้มีอะไรท 그 다음에 말은 더 재밌습니다. ำส่วนมาครับ 천국을 가기 위해서 손을 흔들려고 하지 않습니다. คือว่าอยากจะไปสวรรค์ก็ไม่ใช่เป็นอย่างนี้หรอกครับ 천국을 가기 위해서 다리를 흔들려고 하지 않습니다. ก็ไม่ได้เป็นเขาเป็นแบบนี้ 이 사람이 진짜로 다리를 흔들었어요. แล้วเขาก็ทำเหมือนตามคำพูดของเขาด้วย 천국 가기 위해서 다리를 흔들거나 손을 흔들거나 뭘 하라고 하지 않습니다. คือว่าเพื่อไปสวรรค์นี้เป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ 여기 말씀은 땅 끝에 모든 백성들아 나를 악망하라 쳐다보라고 말이에요. ที่นี่บอกว่าต้องมองพระเจ้า 그 말씀을 이야기하면서 그냥 예수님을 쳐다보면 됩니다. แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรทำมองพระเยซูก็พอแล้ว 예수님을 바라보면 천국 갑니다. แต่เมื่อเรามองพระเยซูเราไปสวรรค์ได้ 저 뒤에 앉아있는 찰스 스펄지 보고 손가락으로 젊은이는 상당히 고독하게 보이는만 그랬어요. แล้วจะบอกใครชาติสุภาพเลยว่าท่านมีเงาใช่ไหม 그리고 말했습니다. แล้วก็บอกว่า 젊은이 십자가를 바라보라 그랬어요. นุ่มน้ำมอยมองไม่กางเขน 그때 찰스 스펄전이 십자가에 못 박혀 죽은 예수님이 내 죄를 담당했는데 내가 왜 고민을 하는가 딱 깨달았어요. แล้วในวันนั้นชาติสุภาพเข้าใจว่าพระเยซูเป็นความบาปของตัวเองแต่เรามีอะไรทำอีกทำเพิ่มอีก 여기 땅 끝에 묻은 백성들은 나를 악망하라 쳐다보라고 말이에요. คือว่ามองพระเยซู 예수님을 쳐다보라고 말이에요. มองพระเยซู 그래야만 구원을 받는다. ดังนั้นเราได้รับความรอด 스펄전은 그날 변화돼가지고 집에 돌아가서 종이를 찢어가지고 거기다가 밤새도록 전도지를 만들었어요. 연필로 써서 전도지를 만들었어요. แล้วในวันนั้นเขากลับบ้านแล้วเมื่อกี้เขาคิดชื่อคิดจากเขียนเนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ยว่าเขาจะเป็นเบงแล้วเขาจะทำไว้เปลี่ยวเอง 그리고 전도지를 이만큼 만들어가지고 아침에 길거리에서 전도지를 나누기 시작했어요. แล้วเขาที่เป็นทำมาเยอะนะครับแล้วก็ตั้งแต่เช้าที่เจ๊กับให้ตามบ้านตามคนนะครับ 사도 바울부터 시작해서 오늘까지 가장 위대한 설교가라고 한 사람을 뽑는다면 찰스 스펄전을 얘기합니다. ส่วนตั้งแต่อาจารย์รอเราถึงปัจจุบันนี้นะครับคนที่มีเทศนาเก่งที่สุดคือเขาชื่อชาร์ลส์สเปอร์ส์ 그 찰스 스펄전이 이렇게 구원받았습니다. เขาได้รับความรู้เป็นอย่างนี้ 1850년 1월 6일 날 วันที่6 มกราคม 1850 저희 집에 찰스 스펄전 전집이 있어요. 지금 현재. ข้าพเจ้ามีหนังสือของเขาอยู่ในห้องสมุดของ 거기 보면 참 놀라운 말씀을 지구하고 있습니다. คือเขาเป็นเทศนาที่มาจากพระองค์ 우리가 구원을 받는 것은 예수님을 쳐다보는 거예요. คือว่าเราได้รับความรู้คือมองพระเยซู 저분이 내 죄 때문에 죽었구나. ว่าพระเยซูยอมสุความตายเกี่ยวข้องกับเรา 저분 때문에 내가 거룩해졌구나. เราจะเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ที่โดยพระเยซู 저분 때문에 내가 죄 용서받았구나. อภัยโทษได้โดยพระเยซู 저분이 죽어서 내가 죽지 않게 됐네. พระเยซูยอมสุความตายแล้วเราไม่ตายไม่จำเป็นตาย 저분이 십자가에서 망했기 때문에 내가 망하지 않게 됐다. พระเยซูจะพังลงในไม่กางเขนแล้วเราไม่จำเป็นที่พังลง 이거 깨닫는 거예요. เข้าใจตรงนี้นะครับ 복잡한 게 아니에요. ไม่ได้ยากอะไร 저도 그랬어요. ข้าพเจ้าเองเหมือนกัน 1971년 12월 20일 1971 12월 20일 12월 20일 วันที่20 ธันวา 저는 구원받지 못해서 고민하고 있었습니다. ข้าพเจ้ายังไม่ได้ความรอดและชีวิตที่ลำบาก 여기를 만져보면 죄가 있어요. คือเมื่อเราจะสัมผัสกับตัวเองใกล้กันแล้วก็มีความบาป 머릿속에도 죄가 있어요. อยู่สมองก็มีความบาป 예배당에 가서 날마다 이 죄를 용서해달라고 울었어요. แล้วเมื่อไปโบสถ์แล้วก็จะร้องไห้แล้วขอพระองค์ทรงอภัยโทษ 내가 섬기던 이런 목사님들은 회개하라 그랬습니다. แล้วเป็นผู้นำในกิจจักรศาสนาพิมานว่ากลับใจ 그 예배당에 가서 회개를 했습니다. แล้วก็
ไปโบสถ์แล้วก็กลับใจกลับใจ 어제도 여기 몇 분들 물어보니까 죄를 회개해야죠, 자백해야죠 이런 말씀들 하셨습니다. มีผู้หนุ่มเมื่อวานตอบว่าต้องจงจำเป็นที่กลับใจ 제가 그랬어요. ข้าพเจ้าก็เช่นเดียวกับเขา 스펄전도 그랬어요. สปอร์ตจอนก็เหมือนกัน 여기 오신 분들도 지금 대부분 그랬어요. ก็มีหลายคนที่เป็นเหมือนอย่างนี้ 근데 저에게 전도하는 사람이 딱 이렇게 และ 말했습니다. มีคนที่ประกาศที่ให้ข้าพเจ้า 그렇게 회개해가지고는 천국 못 갑니다. ถ้าเรากลับใจอย่างนี้นี่ไม่ถึงไปสวรรค์ได้ 그럼 어떻게 갑니까? ทำยังไงที่ไปสวรรค์ได้ 그분이 저에게 말했어요. เขาบอกว่า 2000년 전에 십자가에 죽으신 예수님은 당신의 죄를 다 용서했어. พระเยซูอภัยโทษได้ทรงความผิดที่แล้วไถ่บาปของคุณเล่นไว้แล้ว 이 말을 듣는 순간 아! 내 죄가 다 용서됐구나. เมื่อได้เรื่องนี้แล้วเมื่อเข้าใจว่าอภัยโทษความบาปของเราแล้ว 그리고 내 마음에 평화가 찾아왔어. ตั้งแต่เวลานั้นข้าพเจ้ามีสันติสุขใจ 이제 두려움이 사라졌어. เราความกลัวหายไป 천국 갈 수 있는 자신감이 생겼어. เราจะมั่นใจในขึ้นไปสวรรค์ได้ 예수님이 나의 생명의 은인이다. เพราะว่าพระเยซูเป็นพระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอด 그분이 나 때문에 죽었다. พระเยซูยอมสุบังได้เพื่อฉันเอง 저 한국에서 제가 전도하면서요, 교회를 20년 이상 다닌 사람에게 물어봤어요. มีบางคนที่เขาประจำในมากกว่าประจำในโบสถ์มากกว่า20 ปีถามเขาว่าพระเจ้าถามเขาว่า 천국 갈 수 있습니까? 이렇게 물었어요. ท่านเป็นไปสวรรค์ได้หรือไม่ 갈 수 있죠. เขาบอกได้ครับ 어떻게 갈 수 있다고 말합니까? ทำยังไงที่จะตอบได้อย่างนี้ 천국 갈 수 있으니까 교회를 다니죠. คือว่าเราไปสวรรค์ได้แล้วไปมาโบสถ์ได้ 그러십니까? ใช่ไหม 저 혹시 예수님이 생명의 은인이라고 생각하세요? คือแล้วก็ถามเขาว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ช่วยให้รอดคุณไหม 글쎄요, 그건 잘 모르겠는데요. นี่อาจจะไม่แน่ใจ 에이, 당신은 가짜입니다. แล้วก็เขาก็จะบอกว่าคุณเป็นคริสเตียนปลอม 당신은 가짜입니다. คุณเป็นคริสเตียนปลอม 근데 왜 그러십니까? ทำไม 그래서 예수님이 왜 생명의 은인인가를 설명을 하기 시작했어요. และอธิบายทำไมพระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอดเรา 그날 눈물 흘리면서 구원받았어요. ในวันนั้นเขาจะได้รับความรอดและน้ำตา 이제는 진짜 예수님이 나의 생명이다. 생명의 은인이다. ตอนนี้เนี่ยพระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอดเราเป็นแล้ว 자기가 죽어서 나를 살렸다. พระเยซูตายแล้วช่วยให้เรารอด 자기가 망해서 나를 건졌다. พระเยซูพังลงแล้วช่วยให้เราไม่ได้พังลง 자기 몸을 아끼지 아니하시고 우리 모든 사람을 위하여 내어주셨다. พระองค์ทรงศาลาให้เราแล้วเราจะได้สวมพระคุณ 로마서 8장 보시겠습니다. ให้เราเปิดดูโลกบทที่8 22절, 32절. โลกบทที่8บทที่32นะครับ 32절, พระองค์ผู้มิได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เราถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดปรานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ 자기 아들을 아끼지 아니하시고 내어주셨다고 그랬죠? ที่นี่บอกว่า32พระองค์ผู้มีได้ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เอง 그 예수님은 자기 몸을 아끼지 아니하시고 내어주셨습니다. และพระองค์แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อให้เราทั้งหลาย 여러분 이 물건을 내가 사기 위해서는 그냥 가게에서 이 물건을 이렇게 들고 오면은 도둑이 되는 거예요. คือว่ายกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นตัวน้ำเนาะแต่เราไปร้านเซเว่นแล้วก็เราไปที่นั่นแล้วก็เอามากลับบ้านถ้าเป็นอย่างนั้น 동의하십니까? เป็น 동의하십니까? ขโมยใช่ไหมครับ 아
그냥 가게에서 이렇게 들고 오면 도둑이 되는 거라고요. เราเอาไว้เราเป็นคนขโมยถูกไหมครับ 그런데 내가 돈을 세워서 주고 가지고 오면은 도둑이 아닙니다. แล้วเรารับตูเป็นเงินนี้ชำระให้เขาได้เอามาขโมยไหม 정당하게 산 것이죠. นี่คือเป็นเราชำระ 동의하십니까? ใช่ไหมครับไม่ได้ขโมยใช่ไหมครับ 이해가 되십니까? เข้าใจไหมครับ 대답을 안 하고 여기 가만히 계신 분은 왜 그렇습니까? ไม่ได้ตอบอะไรแล้วเราจะทำยังไงดี 생각하는 중입니까? กำลังคิดอยู่หรือเปล่าครับ 뭘 그걸 생각을 해요? ทำไมคิดลึกจังเลยเนี่ย 돈을 주고 가지고 오면 도둑이 아니고 เราจะชำระแล้วไม่ได้เป็นขโมย 돈을 안 주고 가지고 เราไม่ 오면 ได้ชำระก็เป็นขโมย 도둑입니다. ใช่ไหมครับ 로마서 4장 25절하고 보시겠습니다. ลงบทที่4นะครับ 25절. ข้อที่25นะครับลงบทที่4ข้อที่25นะครับ คือพระเยซูผู้ได้ทรงเอาอายัดไว้ถึงพระชนแล้ว เพราะการล่วงละเมิดของเรา และได้ทรงฟื้นจากความตายเพื่อให้เราเป็นคนชอบธรรม 예수는 우리 범죄함을 위하여 내어줌이 됐다 그랬죠. ที่นี่บอกว่าคือพระเยซูผู้ทรงถูกมอบไว้เพราะการละเมิดของเราและได้ทรงฟื้นขึ้นจากความตายเพื่อให้เราเป็นชอบธรรม 저를 봐주세요. มองข้างหน้านะครับ 이 물건을 내가 가져오기 위해서 돈을 내어줬다고 말이에요. คือพูดถึงว่าเราอยากจะเอาของนะครับและก็เงินของผมให้เขาแล้ว 근데 값을 치르고 샀다고 말이에요. 이것도 값을 คือ 치르고 ความหมาย 샀다. ว่าชำระแล้วนะครับ 근데 그냥 가지고 오면 도둑이 되는 거고 ถ้าเอามาไม่ได้ชำระคือขโมย 돈을 내어주고 가지고 오면 내가 산 거예요. ชำระคือว่าเราซื้อแล้วนะครับ 여기 내어줌이 됐다는 말이 그런 ที่นี่ 뜻입니다. พูดถึงความหมายนี้นะ 하나님 아버지께서 พระเจ้าทรงทำให้พระเยซู 하나님 아버지께서 자기 아들을 내어주시고 우리를 샀다고 말이에요. เมื่อพระเจ้าทรงประทานบุตรคุ้มครอง 이해가 되셨습니까? เข้าใจไหมครับ 믿어졌어요? 자, เชื่อไหมครับ 고린도전서 6장 19절 보시겠습니다. หนึ่งโครินธ์นะครับ 고린도전서 6장 19절. หนึ่งโครินธ์บทที่6ข้อที่19หนึ่งโครินธ์บทที่6 20절부터 20절. 20นะครับขอโทษนะครับ20หนึ่งโครินธ์บทที่6ข้อที่20นะครับ พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงเหตุฉะนั้นท่านจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของท่านเถิด 여기에 값을 주고 샀다 그렇게 나와 있죠? ที่นี่บอกว่าฉับซื้อแล้ว 하나님 아버지 입장에서 지옥에 갈 수밖에 없는 죄인을 사기 위해서 자기 아들을 주셨다고 말해요. พระบิดาของเรานะครับพระบิดาของเราประทานพระเยซูเป็นชำระแทนเรานะครับ 어떻게 주시냐면 세상으로 보내셨고 คือว่าประทานแสดงลงมาในโลกนะครับ 30년간 우리처럼 고생하고 살게 하셨고 คือว่าการดำเนินชีวิตพระเยซู30 ปีไม่ได้ต่างกับเรา 3년 동안 살면서 하나님의 뜻을 전파했고 และภายใน3 ปีนั้นรับใช้พระองค์และอาณาจักรแห่งสวรรค์ 마지막에 악한 사람들에 의해서 두들겨 맞고 이제 십자가에 죽었어요. คนชั่วจะปล่อยที่พระเยซูถึงตายที่ไม่รังแค 죽을 뿐만 아니라 땅에 묻혔어요. แล้วพระเยซูตายแล้วนะครับทุกฝังศพไว้ในดิน 정말로 죽었어요. ตายจริง 확실히 죽었어요. ๆแน่นอน 이제 무덤을 막았어요. แล้วปิด 입혔어요. 군병들이 지킵니다. แล้วจะมีคนทหารลงจะเผาที่นั่น 확실히 내어준 거 맞죠? คือว่าพระเจ้าจะประทานให้ 확실히 값으로 내어줬어요. เราจะชำระแล้ว 그렇기 때문에 내어주고 나서 끝나버렸으면 그냥 끝났으면 예수님은 망한 것이에요. คือว่าประทานเท่านั้นตายเท่านั้นก็
ไม่สำเร็จ 근데 3일 만에 하나님이 다시 살리셨습니다. แต่วันที่3พระเจ้าช่วยฟื้นคืนจากความตายพระเยซู 하나님은 확실하게 값으로 내어주셨고 คือว่าพระองค์ทรงให้ศาลานะครับ 그리고 확실하게 살리셨어요. และฟื้นคืนจากความตายก็ชั่วด้วย ชัดเจนนะครับ 결국 망한 것은 사탄 마귀뿐입니다. ดังนั้นคนที่พังลงได้เป็นมารซาตานเท่านั้น 무슨 말인지 아시겠죠? เข้าใจไหมครับ 이 เข้าใจหรือยังครับ 맞으면 폭삭 망한 것입니다. เรื่องนี้แล้วมารซาตานเป็นพังแล้ว 여러분과 저를 값을 주고 산 것이 되었으니 우리가 어떠한 사람이 되어야 하겠습니까? ฉะนั้นควรจะเราเป็นคนเป็นไหนเพราะพระเยซูชนะ 그래서 은혜를 갚는 것 이것이 신앙생활이라고 합니다. คือว่าเราโตเราได้สวมพระคุณแล้วควรจะเรา 또 ตอบ 정리해서 แทนให้กับพระคุณคือเราเรียกว่าการดำเนินชีวิตในคริสเตียน 또 정리해서 การตอบแท 말씀드리겠습니다. นกับพระเยซูนะครับ 정리해서 말씀드리겠습니다. สรุปนะครับ 천국에 가기 위해서 교회에 다니는 사람은 지옥에 갑니다. คือว่าอยากไปสวรรค์และก็ไปบนนั้นเขาต้องไปนรก 천국에 갈 수 있게 되어서 은혜가 앞으로 다니는 것은 그건 구원받은 사람입니다. เราไปสวรรค์ได้แล้วรับใช้ในภูมินั้นคนที่ได้รับความรอดเป็นต่างกันจุดนี้ 물론 이제 교회 나가서 하나님 말씀 듣기 위해서 저는 나올 수는 있어요. คือว่าอาจจะเขาอยากจะฟังได้เข้าพุทธคงค์ก็มาโบสถ์นะครับ 그런데 만약에 어떤 사람이 계속 교회 생활을 열심히 해서 천국 간다고 생각하는 사람은 그건 못 가는 것입니다. คืออีกด้านหนึ่งนะครับเขาจะเพื่อจะไปสวรรค์เลยก็มาโบสถ์แล้วก็พยายามต่อสู้รับใช้เรื่องอะไรต่างๆนี้อันนี้เป็นไปไม่ได้ต้องไปนรก 제가 그런 열심히 교회를 다녀가지고 천국 가려고 하는 사람들을 좀 만나봤어요. เขาจะเป็นเพื่อคนนั้นไปเจอเยอะนะครับ 그런 사람들은 목적이 천국도 있지만 목적이 예수 믿고 복 받으려고 하는 사람들이었습니다. ก็มีเพื่อของเขานั้นเขามีเป้าหมายที่จะเชื่อพระเยซูแต่เขาเชื่อพระเยซูได้รวยขึ้นด้วย 아까 말씀을 드린 대로 예수 믿고 복 받으려고 하는 사람들은 그것은 잘못 믿는 거라고 말씀드렸죠. เมื่อกี้ว่าความเชื่อที่เทียมเทนี่คือเมื่อเราเชื่อพระเยซูเพื่อให้เราร่ำรวยขึ้น 우리가 이 땅에서 건강하게 사나 또 건강하지 못하나 เพื่อให้เป็นสุขภาพแข็งแรงหรือไม่ก็ 또 가난하게 사나 부자로 อยา 사나 กจนและร่ำรวย 또 출세를 하나 못하나 ชื่อเสียงหรือไม่ 상관없이 ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจุดนี้ 인생은 100살 못 살고 죽어요. อย่างไรก็มนุษย์จะอายุที่ยืนยาวก็ไม่เกิน100แล้ว 이 땅에서 좀 잘 살기 위해서 믿는 것은 사탄에게 속는 것입니다. คือว่าเราอยู่ในโลกนี้จะร่ำรวยขึ้นเพื่อเป็นตรงนั้นนี่คือชีวิตที่ไม่ต้องในไส้พระเนตรของพระองค์ 성경은 영생을 위하여 영원한 생명을 영원한 나라를 말씀하십니다. คือว่าพระคำของพระเจ้าตรัสกับเราว่าชีวิตนิรันดร์ 아까 요한복음 6장에서 예수님을 사람들이 다 떠나갔죠. คือว่าเมื่อกี้ก็อยู่บทที่6ก็คนที่ติดตามพระองค์ก็จะเล่าจากทั้งหมด 어저께 잘 얻어먹었으니까 오늘도 잘 얻어먹자고 왔었던 사람들이. เมื่อวานก็พระเยซูเลี้ยงเราแล้ววันนี้ก็อยากกินเหมือนกัน 그래서 이 예수님은 제자들에게 물어서 너희도 가려느냐? แล้วพระเยซูตรัสกับเขาว่าท่านก็เหมือนที่มวลคนจำนวนมากคนหรือ 베드로가 대답을 했어요. เปโตรตอบว่า 생명의 말씀이 계시면 우리가 어디로 가겠습니까? เราไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่า 생명의 말씀이 계시면 우리가 어디로 떠나갑니까? ชีวิตของพระคำก็อยู่ที่นี่แล้วเราไม่ได้ลักออกไปที่ไหน 그 제자들을 통해서 주님은 이 하나님의 교회를 이루신 것이죠. โดยอัครทูตเวลานั้นก็สร้างคริสตจักรของพระเจ้าคือถึงมาปัจจุบันนี้ 오늘 이 태국에도 정말 영생의 말씀을 붙잡고 영원한 나라를 위하여 사는 성도들이 많이 일어나기를 바랍니다. ข้าพเจ้าอยากได้ว่าให้ที่มีคนที่สักดิ์ซื่อและเขาจะมองพระเยซูและเขาจะมอบชีวิตของเขาให้ชีวิตอย่างที่ ยืนมั่นในจำนวนมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
예, 이 천국의 하나님 나라의 생명을 얻은 사람의 특징이 있습니다. คนที่ได้รับความรอดแล้วชัดเจนคือเขาได้มีชีวิตนิรันดร์แล้วต้องมีลักษณะขึ้นเป็นแบบนี้ 다른 사람들에게 열심히 전도하는 것이죠. คือว่าเราต้องให้ประกาศให้ผู้อื่นนะครับ 열심히 전도하는 특징이 있습니다. คือคนที่ได้รับความรอดนั้นคือเขาไม่มีใครสร้างนะครับแต่ว่าเขาแค่ขึ้นเองนะครับจะประกาศนะครับ 내가 이제 영원한 예수님을 통해서 영원한 구원을 받았다고 하면서 전도하지 않는 것은 좀 이상한 것입니다. คือว่าเขาบอกเขาได้รับความรอดแล้วเขามีชีวิตนิรันดร์แล้วแต่เขาไม่ได้ประกาศนั้นอันนี้ไม่ถูก 나 죄용서 받았어. ข้าพเจ้าอภัยโทษแล้ว 나 천국 갈 수 있어. เราไปสวรรค์ได้แล้ว 아유, 내가 고맙고 감사해. ขอบคุณพระเจ้า 너도 같이 예수 믿자. ท่านก็เชื่อเหมือนเรา 천국 갈 수 있다. ไปด้วยกันกับสวรรค์ 영원히 살 수 있다. เราอยู่ชีวิตนิรันดร์อยู่ใน 지옥이 있다. 지옥이 มีน 있다. รก 우리가 이것을 전파하지 않을 수가 없는 ต้อง 것이죠. ประกาศนี้ 저 구원받고 누가 나보고 전도하라고 한 적이 없습니다. ไม่มีใครจะบอกข้าพเจ้าว่าท่านได้รับความรอดแล้วต้องประกาศให้ผู้ 이제 구원받은 다음 날부터 지금까지 계속 전도를 했습니다. ไม่มีใครสั่งข้าพเจ้านะครับแต่ว่าตั้งแต่เวลานั้นไปจนถึงปัจจุบันนี้ข้าพเจ้ายังประกาศ 저를 만난 사람들은 복받은 사람이 됐습니다. ว่าก็เจอข้าพเจ้านี่เป็นเขามีรับอวยพรจากพระเจ้าได้ 그 사람의 복음을 듣고 구원받는 걸 봤어요. แล้วก็ข้าพเจ้าเห็นว่าเขาได้เข้าไปใช้ของกรม 여러분, ได้รับของเขา 제가 이제 오전에 말씀을 마치려고 합니다. ก็จะสรุปนะครับ 하나님 아들 예수님이 십자가에 죽으신 것은 พระบุตรของพระองค์ยอมสู้ในไม้กางเขนนั้น 하나님께서 예수님을 내어주시고 우리를 사신 것입니다. พระเจ้าประทานพระเยซูให้เราแล้วชำระเราแล้วซื้อเราแล้ว 이 돈을 주고 선풍기를 샀습니다. เมื่อเราจะซื้อแล้วจะสัมผัสลงนะครับ 왜 샀습니까? ทำไมเราซื้อนะครับ 왜 샀어요? ทำไมซื้อ 아까운 돈을 주고 선풍기를 샀습니다. ก็เราจะชำระแล้วซื้อ 왜 샀냐고요? ซื้อทำไม 왜 샀죠? เพราะว่าอะไรครับ 말씀이 왜 없어요? 왜 샀죠? ทำไมซื้อพัดลมนะครับบรู้เหรอนะเอาพูดใครก็พูดได้นะครับซื้อทำไมครับ 이 말은 너무 어렵습니까? อันนี้ยากหน่อยนึกว่าทำไมซื้อเวนตา 선풍기 왜 샀어요? ทำไมซื้อเวนตานะครับ야 안경을 사는 거는 잘 몰라. 선풍기를 사는 걸 왜 샀어요? 다스 바로 그 알아이가. 네? 그 좋은 걸 해결하려고. 시원한 바람에 나라고 바람 일으키라고. 그와 스 바람이 하이 롱니엔 카마나고. 근데 이것을 아무리 켜도 바람을 일으키지 않아. 내가 사빠빠이 내가 저 꽃라라이 내가 미리 윙. 시원한 바람을 일으키지 않아. 내가 미리 큰 롱니엔. 이거 못 쓰는 거예요. 영화 알아이. 선풍기 아닌가 봐요. 아니 เป็นพาโลไหมช่ำรูดนะครับเรียกว่าช่ำรูดนะ 선풍기를 사는 목적이 있듯이 안경을 사는 목적이 있듯이 เมื่อเราซื้อพัดลมและเวนตาต้องมีเป้าหมายใช่ไหมครับ 하나님께서 여러분과 나를 예수님을 주고 샀어요. คือว่าพระเจ้าทรงประทานพระเยซูและซื้อชีวิตของเรา 그 목적을 깨닫고 그 목적대로 사는 것이 그리스도인의 삶입니다. ชีวิตของคริสเตียนนั้นตามที่พระประสงค์ของพระองค์ให้เรา 다음에 제가 여기를 방문하는 일이 있으면 그 목적이 무엇인가를 말씀을 드리기를 원합니다. โอกาสหน้าไปนะครับโอกาสหน้าไปถ้าพระเจ้ามีโอกาสนะครับจะทำไมควรจะเราถามต่อเนื่องอะไร 저는 제 마음대로 오는 사람이 아니에요. คือว่าข้าพเจ้ามีตัดสินใจแล้วก็มาไม่ได้นะ 우리 하나님 아버지가 보내주셔야 와요. พระเจ้าประทานมาถึงทีนี้ก็ข้าพเจ้ามาได้ 다음에 그 목적을 듣고 싶으시면 기도하십시오. ดังนั้นอยากจะฟังนี่เรื่องนั้นนะอธิษฐานเพื่อเรา 올 수 있습니다. ถ้าเราอธิษฐานพระเจ้าจะอนุญาตให้เรามาเยี่ยมอีกครั้ง 전능하신 하나님 아버지께서 여러분과 나를 사주셨다. คือว่าพระเจ้ามีดีเด็ดและซื้อท่าน
านเล็กข้าพเจ้า 얼마나 가슴 벅찬 감동이 있어. คือว่าอันนี้คือเป็นเราจะปิติดีมากนะครับ 내가 쓸모가 있다고 불러주신 거예요. คือว่าพระเจ้ามีคุณค่าให้กับท่านเล็กข้าพเจ้า 사도 바울이 이걸 깨달았어요. อาจารย์เราก็เข้าใจจุดนี้ 그래서 고린도서 1장 로마 1장 보면은 사도 바울이 나를 에베소 1장에도 그렇고 하나님이 나를 불렀다 그런 말씀을 하고 있습니다. ในหนึ่งโครินธ์เอเฟซัสมีหลายที่ว่าพระเจ้าทุกเลือกเรา 단순히 죄 용서해서 주 완가기만 하신 게 아니라 나를 필요해서 불렀다 이 말이에요. คือว่าไม่ได้อภัยโทษและไม่ได้ไปนรกไม่ใช่ เราทุกเลือกท่านนะครับ 그 부르신 것은 아까 돈을 주고 이것을 사온 게 목적인 것처럼 하나님께서 예수님을 주고 우리를 사신 그 분명한 목적이 있다 이 말이에요. ต้องมีเป้าพระเจ้าจะมีเป้าหมายให้กับท่านต้องมีเพื่ออะไร 이 목적을 깨닫고 하나님을 섬기는 것을 신앙생활이라고 합니다. คือว่าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเราจะปฏิบัติได้รับชัยโพลนั้นเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตในพระเยซูนะครับ 예, 오늘 믿는 사람 손들라고 제가 막 하고 싶은데 그거보다는 앞으로 상담을 시간이 있으니까 그때 제가 질문을 받으면서 기도하도록 하겠습니다. 그러니까 여기 이렇게 해놓고 질문. เราพักนิดนึงก่อนครับแล้วก็ถ้ามีอะไรคำถามเราจะตอบให้นะครับพักแค่5 นาทีนะครับพักแค่5 นาทีแล้วก็มาวนอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้45แต่ละคำมาเมื่อไรครับขอบคุณครับตอบเทนผมโอเค5 นาทีนะครับจะมาลงเลยครับ 계속 나가고 뒤로